สั่งได้ที่โต๊ะเลยค่ะกระดองได้เลยนะคะมาได้เลยจะไม่ค่อยร้อนนะคะกระดองข้าวหมากไฟสั่งมาได้เลยจ้าสั่งได้ทุกเลยค่ะพี่สั่งได้ที่โต๊ะเลยขอบคุณค่ะกระดองได้ทุกเลยสั่งมาได้ตอนนี้ถึงที่พี่แจ้งกันแล้วมาเข้าย่างก่อนอีกนะออเดอร์ได้เลยจะไม่ค่อยร้อนนะจ๊ะมาเลยค่ะกระดองได้เลยค่ะได้เลยจะไม่ค่อยร้อนแล้วมาสั่งได้ที่ร้าน